happy on my own. And who would ever know there was something missing? I guess I didn't see the possibility. It was waiting all the time, but it never crossed my mind till you opened up my eyes. Now all I think about is you in my life, in my dreams, in my heart. I know it's true that I belong with you. Because of you in my world, in my arms, I have everything and all. I can't imagine what I'd do without you. I never thought that love would be such a curiosity. What attracted you to me was so unexpected, but it was waiting all the time, and it never crossed my mind till you opened up my eyes. Now all I think about is you in my life, in my dreams, in my heart. I know it's true that I belong with you. Because of you in my world, in my arms, I have everything and all. I can't imagine what I'd do without you. และนี่คือการก้าวเดินของความรักที่มั่นคงและรักเหมือนกันนะครับเหมือนมีการปรบมือต้อนรับผู้บ่าวสาวของเราครับน่ารักที่สุดเหมือนท่านสูงสว่างลงมาสู่วิธีการที่เราได้ชื่นชมกับความสัมพันธ์คู่ครับเจ้าบ่าวแป๊ะและเจ้าสาวเบิร์ดการรักของเขาถูกนำมาด้วยเสียงโซโล่ของเพื่อนรักของเราคู่กันมาแต่ชาติไหนจะรักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจของกันและกัน มีความสุขมากแล้วก็ขอให้คิดอะไรทุกอย่างอะเลยแล้วกัน ต้องขอกราบขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับผมขอกราบขอบคุณพ่อและคุณแม่ของน้องเบิร์ดนะครับที่ให้โอกาสผมได้ดูแลเบิร์ดนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมนับถือนะครับก็คือพี่เบี้ยวนะครับที่ผมได้เชิญเป็นเจ้าภาพนะครับผมขอกราบขอบคุณครับ ขอบมือด้วยนะครับ สำหรับเบิร์ดแล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านค่ะที่สละเวลามาร่วมงานมาร่วมเติมเต็มงานวันนี้ให้งดงามค่ะส่วนใหญ่แล้วเราก็จะรู้จักและก็สนิทกันอยู่แล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เรียนด้วยกันมาน้องๆที่ช่วยงานในวันนี้ให้สมบูรณ์และสวยงามขอบคุณครอบครัวคุณอาทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เสมอมาขอบคุณครอบครัวพี่แป๊ะนะคะที่ร่วมรับเบิร์ดก็เป็นหนึ่งในสมาชิกในครอบครัวเรือนเองขอบที่สำคัญก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่ให้โอกาสมันเกิดมาแล้วทำให้เบิร์ดได้มาเจอวันที่สวยงามในวันนี้ขอบคุณค่ะ โอ้โหยอดเยี่ยม